คุณเคยอยู่บนเครื่องบินแล้วเจอฟ้าผ่าไหมเสียงฟ้าร้องดังสนั่นแต่ทำไมเครื่องบินไม่ตกความจริงคือเครื่องบินโดยสารโดนฟ้าผ่าเฉลี่ยปีละหลายร้อยครั้งแต่แทบไม่มีเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้นเลยหลายคนไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นบ่อยขนาดนี้โครงสร้างของเครื่องบินทำจากอลูมิเนียมหรือวัสดุนำไฟฟ้าที่ช่วยให้กระแสไฟไหลผ่านรอบตัวเครื่องได้เหมือนหลักการฟาราเดย์เคจคนที่อยู่ข้างในจะปลอดภัยเพราะกระแสไฟไม่วิ่งผ่านห้องโดยสารนักบินยังควบคุมเครื่องได้ปกติและระบบก็ถูกออกแบบมาให้ทนต่อฟ้าผ่าโดยเฉพาะดังนั้นถ้าเจอฟ้าผ่าขณะบินไม่ต้องตกใจเครื่องบินปลอดภัยกว่าที่คิดแชร์คลิปนี้ไว้ดูคราวหน้าที่คุณต้องบินตอนพายุมา